ดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้แจ็คมาชวนทำชูครีมหรือ A-Care นั่นเองค่ะชูครีมสูตรนี้แป้งบางเนื้อนุ่มไส้ครีมคัสตาร์ดวานิลารสชาติหวานน้อยนุ่มละมุนมากค่ะขั้นตอนแรกเราจะมาทำตัวไส้ครีมคัสตาร์ดกันก่อนค่ะใส่ไข่แดงลงไปในภาชนะค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนไข่แดงและน้ำตาลทรายให้เข้ากันค่ะคนจนไข่แดงและน้ำตาลทรายเข้ากันดีแล้วนะคะก็ให้ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะต่อไปค่ะให้เราใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะใส่แป้งข้าวโพดลงไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะจากนั้นพักไว้ค่ะต่อไปเราจะไปต้มนมค่ะใส่นมลงในภาชนะนะคะแล้วก็นำไปตั้งไฟอ่อนค่ะต้มให้นมพอร้อนนะคะไม่ต้องให้เดือดค่ะจากนั้นก็นำมาเทในส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันพอคนเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะนำส่วนผสมนี้ไปตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะนำไปตั้งไฟอ่อนนะคะแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมมีความข้นขึ้นนะคะแล้วก็เดือดเล็กน้อยค่ะพอส่วนผสมข้นเดือดเล็กน้อยเราก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะจากนั้นค่ะให้นำไปเทใส่ภาชนะนะคะเพื่อให้คลายความร้อนค่ะแผ่กระจายแบบนี้นะคะแล้วก็นำพลาสติกมาปิดทับอีกครั้งหนึ่งค่ะนำพลาสติกแรปนะคะปิดลงไปโดยให้แนบติดกับตัวคัสตาร์ดค่ะแล้วก็นำไปแช่เย็นอย่างน้อย2ชั่วโมงค่ะต่อไปเราจะไปทำตัวชูค่ะหรือตัวเปลือก A-Care นะคะให้นำแป้งมาร่อนไว้ค่ะจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะหรือเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นแป้งเค้กแทนก็ได้ค่ะจากนั้นค่ะให้ไปเตรียมไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน2ฟองถ้าเพื่อนๆไม่มีเบอร์2ก็ใช้เป็นเบอร์อื่นก็ได้ค่ะแล้วก็คนผสมไม่เข้ากันค่ะแล้วก็พักไว้ก่อนต่อไปค่ะนำน้ำเปล่าเทใส่ภาชนะค่ะตามด้วยเนยสดจืดแล้วก็เกลือค่ะถ้าใครใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือแล้วก็ได้ค่ะเปิดไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะต้มจนกระทั่งเนยละลายจนหมดและน้ำเดือดค่ะจากนั้นก็ปิดไฟค่ะใส่แป้งลงไปนะคะเสร็จแล้วผัดแป้งในน้ำกับเนยให้เข้ากันค่ะผัดจนหมดเม็ดแป้งนะคะแล้วก็เข้ากันดีค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะแล้วก็ให้นำไปตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยใช้ไฟอ่อนนะคะนำไปผัดบนเตาเพื่อได้ความชื้นประมาณ1นาทีค่ะแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะจากนั้นนำไปเทใส่ภาชนะเพื่อให้แป้งคลายร้อนค่ะแล้วก็ใช้ไม้พายเกลี่ยให้กระจายแบบนี้เขาจะได้คลายความร้อนได้เร็วขึ้นค่ะพอแป้งเริ่มอุ่นนะคะเราก็ให้เราใส่ไข่แดงลงไปค่ะให้ใส่ไข่ไปทีละน้อยนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะหากว่าส่วนผสมยังมีความข้นมากก็ให้ใส่ไข่เพิ่มค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันแนะนำให้ใส่ไข่ทีละน้อยนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่ไปทีเดียวหมดเนี่ยส่วนผสมอาจจะเหลวเกินไปนะคะลักษณะนี้คือข้นเกินนะคะให้เราใส่ไข่เพิ่มค่ะแล้วก็คนต่อให้เข้ากันนะคะคนต่อให้ได้ส่วนผสมที่ข้นกำลังดีนะคะประมาณนี้ค่ะคือยกขึ้นแล้วย้อยออกมาเป็นรูปตัว V แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะไข่2ฟองจะใช้ไม่หมดนะคะจะเหลืออีกนิดหน่อยค่ะต่อไปค่ะให้เราตักส่วนผสมใส่ไปในถุงบีบนะคะถุงบีบที่เราใส่หัวบีบลงไปแล้วนะคะตักในปริมาณที่จับถนัดมือค่ะกดไล่อากาศแล้วก็ขมวดปลายถุงนะคะเข้าแบบนี้ค่ะจะได้จับถนัดมือค่ะจากนั้นค่ะก็ไปบีบใส่ในถาดที่เตรียมไว้นะคะโดยปูกระดาษรองอบด้านล่างค่ะจะทำเป็นขนาดไซส์เล็กนะคะพอบีบเสร็จแล้วก็ใช้นิ้วจิ้มน้ำสะอาดนะคะกดในส่วนของปลายแหลมให้ลงค่ะ
เสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยไฟบนล่างนะคะขั้นแรกให้อบอุณหภูมิ200องศาค่ะ15นาทีจากนั้นลดไฟลงมาเหลือ170องศา10นาทีค่ะแล้วก็อบต่ออีก5นาทีด้วยไฟ160องศาค่ะพอสุกแล้วก็นำออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะอบออกมาได้สีเหลืองสวยกำลังดีเลยค่ะเนื้อแป้งบางนะคะด้านในจะมีลักษณะกรวงเพื่อให้เราใส่ไส้ได้เยอะเลยค่ะต่อไปค่ะเราจะไปทำตัวคัสตาร์ดกันต่อค่ะตัวคัสตาร์ดที่เราแช่เย็นไว้นะคะให้นำออกมาแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะต่อไปเราจะไปตีวิปครีมเพื่อนำมาผสมกับคัสตาร์ดนะคะตีวิปปิ้งครีมจนกระทั่งมีลักษณะเป็นครีมข้นนะคะประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วให้นำไปผสมกับตัวคัสตาร์ดค่ะเทคัสตาร์ดลงไปในวิปปิ้งครีมนะคะจากนั้นก็ตีต่อให้เข้ากันค่ะตีแค่พอให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะครีมคัสตาร์ดที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะนุ่มๆนะคะแล้วก็หอมรสชาติหวานน้อยด้วยค่ะนำครีมคัสตาร์ดที่ได้นะคะไปใส่ถุงบีบค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปบีบไส้กันต่อค่ะใส่ในปริมาณที่สามารถจับได้ถนัดมือนะคะก่อนอื่นให้เราเจาะรูที่ก้นของตัวชูก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะบีบไส้ลงไปถ้าไม่มีตัวอุปกรณ์สำหรับบีบไส้ก็ใช้ไม้ปลายแหลมเจาะแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ตัดปลายถุงบีบไส้ลงไปในตัวชูจนกระทั่งเต็มตัวค่ะทำง่ายๆนะคะไม่ยุ่งยากเลยค่ะชูครีมหรือเอแคร์ของเราสูตรนี้นะคะแป้งบางค่ะเนื้อนุ่มแล้วก็ไส้ครีมคัสตาร์ดเนี่ยมีความหวานน้อยนะคะแล้วก็นุ่มค่ะแนะนำให้นำไปแช่เย็นนะคะจะเพิ่มความอร่อยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ